สวัสดีค่ะ ในช่วงแรกทุกท่านได้ทำความคุ้นเคยกับนิยามคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพรวมถึงข้อกำหนดระบบ ISO 9001-2015กันมาพอสมควรแล้วคงพอจะติดตาคุ้นหูกับคำศัพท์ทางด้านคุณภาพกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการนำระบบ ISO 9001-2015เข้ามาใช้ในการจัดการระบบคุณภาพ QMS กับงานฝึกอบรมภายในสถาบันการควบคุมจราจรทางอากาศในการบรรยายนี้ขอเรียกชื่อสถาบันเป็นตัวย่อนะคะเป็น ATCTO ซึ่งมาจาก Air Traffic Control Training Organization นั่นเองค่ะเราจะมาดูกันค่ะว่าระบบ QMS จะเข้ามาจัดการคุณภาพภายในสถาบันได้อย่างไรและมีใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ค่ะดิฉันปริยานันท์จีนวิจารณะทำหน้าที่เป็นออดิเตอร์ในส่วนงานประกันคุณภาพให้กับสถาบัน ATCTO วันนี้จะขออนุญาตมาเชิญชวนทุกท่านมาช่วยกันดูแลจัดการปรับปรุงคุณภาพงานฝึกอบรมให้ได้มาตรฐานเป็นไปตามข้อกำหนด TPM เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับการบริการจราจรทางอากาศของเรากันนะคะ สำหรับการบรรยายในช่วงนี้แบ่งออกเป็น2ตอนด้วยกันค่ะ ในตอนแรกจะเป็นการทำความเข้าใจการทำงานของวงจรบริหารคุณภาพ PDCA และต่อด้วยตอนที่2เป็นเรื่องของการนำระบบ QMS ไปใช้กับสถาบัน ATCTO ของเรานะคะ และต่อไปนี้จะขอพาทุกท่านไปทำความคุ้นเคยกับวงล้อการพัฒนาคุณภาพงานวงจร PDCA ที่ต้องมารู้จักกับวงจรนี้ก็เพราะเราจะใช้วงจร PDCA นี้กับการพัฒนาคุณภาพงานของเราค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผู้คิดค้นบุกเบิกวงจร PDCA กันก่อนนะคะแนวคิด PDCA นี้ได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะโดยคุณ Walter A. Schulhart ซึ่งถือเป็นผู้บุกเบิกการนำสถิติมาใช้ในวงการอุตสาหกรรม และต่อมาวงจร PDCA ก็ได้กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นเมื่อมีนักจัดการบริหารคุณภาพอย่างดรวิลเลียมเอ็ดเวิร์ดเดมมิงได้นำแนวคิดของคุณชิลฮาร์ตมาพัฒนาต่อเป็นวงจรและเผยแพร่ใช้ PDCA เป็นเครื่องมือสำหรับการปรับปรุงกระบวนการวงจรนี้จึงถูกขนานนามตามชื่อผู้ที่เผยแพร่ค่ะว่า Deming Cycle แนวคิดวงจร PDCA เป็นแนวคิดที่ง่ายค่ะไม่ซับซ้อนสามารถนำไปใช้ได้กับทุกกิจกรรมจึงทำให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกมาถึงวันนี้สำหรับคนทำงานน้อยคนนะคะที่จะไม่รู้จักวงจร PDCA หรือ Deming Cycle นี้เพราะในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันก็มักจะหยิบเอาเจ้า PDCA มาใช้ในการทำงานช่วยแก้ปัญหาปรับปรุงงานมาโดยตลอดซึ่งเราเองก็นึกไม่ถึงด้วยซ้ำค่ะว่าเรากำลังใช้งาน กับวงจร PDCA นี้กันอยู่ ฟังดูแล้วเป็นวงจรที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ แล้วเจ้า PDCA นี้คืออะไร มีโครงสร้างการทำงานอย่างไร เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันกับวงจร PDCA ต่อเลยดีกว่านะคะ PDCA คืออะไร PDCA เป็นวงจรที่ใช้ในการบริหารคุณภาพค่ะ ประกอบด้วย4ขั้นตอนได้แก่ Plan Do Check Act เป็นระบบที่ใช้ในการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการทำงานภายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น โดยมุ่งเน้นที่การแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นและพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราทำการพัฒนาระบบงานด้วย Plan Do Check และ Act 4ขั้นตอนนี้ซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวงจรการพัฒนาคุณภาพงาน PDCA นี้นั่นเองค่ะ สำหรับโครงสร้าง PDCA ประกอบด้วย4ขั้นตอนด้วยกัน เริ่มด้วยขั้นตอนที่1 Plan คือการวางแผน เป็นขั้นตอนเริ่มแรกที่เราจะต้องตั้งเป้าหมาย และทำการวางแผนงานว่าเราต้องการจะปรับปรุงแผนงานอะไร ปรับปรุงอย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบ และต้องทำเมื่อไหร่ โดยลำดับความสำคัญ และกำหนดเป็นขั้นตอน และที่สำคัญที่สุดก็คือการกำหนดผลลัพธ์ที่ต้องการ ว่ามาตรฐานและคุณภาพที่เราต้องการอยู่ประมาณไหนเพื่อกำหนดออกมาเป็นตัวชี้วัด KPI ที่เหมาะสมให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เป้าหมายงบประมาณและกรอบเวลาโครงการทั้งนี้การวางแผนจะครอบคลุมถึงการระบุทรัพยากรที่จำเป็นอีกด้วยอาทิบุคลากรอุปกรณ์งบประมาณข้อมูล
และระยะเวลา จากนั้นก็ทำออกมาเป็นแผนการดำเนินงานหรือ Action Plan ค่ะ สำหรับขั้นตอนที่2ดูคือการปฏิบัติตามแผนจะเป็นการลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงานที่ได้กำหนดไว้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องทั้งนี้เนื่องจากการปรับปรุงกระบวนการทำงานนั้นยังเป็นแผนงานที่ใหม่อยู่ค่ะอาจจะปรับปรุงและประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ได้แนะนำนะคะว่าขั้นตอนนี้อาจจะเริ่มทำกับทีมงานกลุ่มเล็กๆหรือโปรเจกต์เล็กๆไปก่อนเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นทั่วทั้งบริษัทตามมา ค่ะเมื่อเราได้ปฏิบัติตามแผนดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปไปต่อกับขั้นตอนที่3เช็คหรือการตรวจสอบติดตามผล การตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนนี้เราจะดำเนินการควบคุมเฝ้าระวังตรวจติดตามและวัดผลการปฏิบัติงานโดยเปรียบเทียบกับค่าชี้วัดความสำเร็จของเป้าหมายหรือ KPI เพื่อประเมินว่าการดำเนินงานที่ได้ทำมาเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือไม่หรือเป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่โดยใช้ตัวชี้วัด KPI ที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรกมาตรวจสอบ เพื่อค้นหาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงวิธีปฏิบัติที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด ต่อมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายกับขั้นตอนที่4 Act หรือ Action คือการปรับปรุงการดำเนินการจากผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นตอนการตรวจสอบเราจะต้องนำผลลัพธ์นั้นมาเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงอย่างเหมาะสมทำการวิเคราะห์ให้รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหรือปัจจัยใดที่ทำให้แผนงานที่วางไว้ไม่สำเร็จมีการทบทวนกระบวนการและผลการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นเพื่อเรียนรู้แนวทางปฏิบัติที่ดีและข้อบกพร่อง แล้วนำมาจัดทำให้เป็นมาตรฐานโดยการปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหาและกำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติให้สามารถนำไปใช้ในครั้งต่อไปได้ เมื่อปรับปรุงแผนดำเนินงานสำเร็จเราก็จะกลับเข้าสู่วงจรการทำ PDCA แบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะพอทำครบลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นการปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องนี่แหละค่ะคือระบบการทำงานของวงจร PDCA จากกระบวนการทำงานของ PDCA นี้ทำให้เห็นภาพเลยใช่ไหมคะแล้วว่า วงจร PDCA สามารถเข้ามาช่วยการจัดการพัฒนามาตรฐานและปรับปรุงคุณภาพการทำงานให้ยกระดับขึ้นได้อย่างต่อเนื่องซึ่งมีประโยชน์และน่าใช้จริงไหมคะ สำหรับประโยชน์ของ PDCA นั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยช่วยให้ทีมงานมีมาตรฐานเดียวกันในการทำงานสำหรับการทำงานร่วมกันเป็นทีม PDCA จะช่วยให้ทีมมีมาตรฐานเดียวกันในการทำงานเนื่องจากมีการกำหนดมาตรฐานในการทำงานร่วมกันสมาชิกในทีมจึงทราบถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจนลดความสับสนในการทำงานและสามารถเตรียมความพร้อมล่วงหน้าได้ส่งผลให้การทำงานเกิดความราบรื่น เป็นไปในทิศทางเดียวกันและนำไปสู่การบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ร่วมกันได้ในที่สุด สำหรับประโยชน์ต่อมาข้อที่2คือช่วยป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นช่วยให้เราคาดการณ์ได้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้การวางแผนงานและการทำงานมีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นจึงช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นรวมถึงลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาเดิมซ้ำๆ ประโยชน์ข้อที่3 PDCA ทำให้มีแนวทางแก้ไขปัญหาได้อย่างชัดเจน การตรวจสอบและแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดข้อบกพร่องจากการปฏิบัติงานจะช่วยป้องกันปัญหาลุกลามและสามารถกำหนดเป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับการตัดสินใจในอนาคตได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดประโยชน์ข้อที่4คือการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพราะ PDCA จะช่วยให้เกิดการค้นหาวิธีการที่ดีกว่าเดิมมาพัฒนาการทำงานอยู่เสมอค่ะ สำหรับประโยชน์ข้อสุดท้ายกับข้อที่5นั้น PDCA ยังสามารถช่วยลดต้นทุนจากการดำเนินการได้โดยอาศัยการวางแผนงานที่มีประสิทธิภาพทำให้ข้อผิดพลาดและความสูญเสียลดลงทั้งในด้านแรงงานทรัพยากรเงินและเวลาสามารถประหยัดต้นทุนและลดการใช้ทรัพยากรที่มากเกินความจำเป็นได้ การนำ PDCA ไปใช้นั้นสามารถใช้ได้กับกิจกรรมที่มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากจนถึงมีความซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือกิจกรรมเพื่อการพัฒนาปรับปรุงและการเปลี่ยนแปลง PDCA จะเริ่มจากขั้นตอนใดก็ได้นะคะแต่ต้องทำให้ครบทุกขั้นตอน
และในทุกขั้นตอน PDCA จะมีวงจร PDCA ย่อยๆ ทำงานร่วมอยู่ด้วยเสมอ เมื่อนำ PDCA ไปใช้จะทำให้เกิดการปรับปรุงคุณภาพในการทำงานทุกขั้นตอน ดังนั้นจึงมีการเรียกวงจร PDCA นี้ว่าวงจรบริหารงานคุณภาพ จึงเป็นที่มาของแนวคิดการควบคุมคุณภาพและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของวงจรพัฒนาคุณภาพงาน PDCA สามารถรวบรวมเป็นบทสรุปของ PDCA ได้ว่า PDCA จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้ทุกคนแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วย4ขั้นตอนง่ายๆ กับการวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงแก้ไข ซึ่งสามารถทำซ้ำใหม่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่แปลกเลยที่ PDCA จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่หลายองค์กรนำไปประยุกต์ใช้จนเกิดการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด PDCA จำเป็นต้องการความร่วมมือจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก การจูงใจพนักงานให้เข้าใจเป้าหมายเดียวกันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นการทำ PDCA จึงต้องมีความร่วมมือมุ่งมั่นจากผู้บริหารระดับบนจนถึงผู้ปฏิบัติงานระดับล่าง หากปราศจากผู้นำที่มุ่งมั่นจะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวได้ค่ะค่ะเมื่อทุกท่านได้ทำความรู้จักกับวงจร PDCA กันมาพอสมควรแล้วเราจะพาไปต่อกันในเรื่องของการนำระบบ QMS ไปใช้กับงานฝึกอบรม ATCTO ต่อกันเลยดีกว่านะคะ